ตอนนี้เราเดินเข้ามาที่ห้องนอนแล้วนะอาร์ตใช่ซึ่งอย่างที่บอกคือเมื่อกี้พอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยทางด้านขวาคือเป็นส่วน pantry ส่วน living ที่เราไปดูกันมาแล้วก็ด้านซ้ายมีประตูบานเลื่อนเข้ามาเป็นห้องนอนซึ่งห้องนอนนี่คอนทราสต์มากเข้ามาแบบโอ้โหแสบตาเลยไหมเจ้าแสบตาจ้าซะเหลือเกินใช่เป็นสีขาวเลยขาวแบบขาวเด้งเลยทุกอย่างแล้วก็ยังมีช่องแสงใหญ่ๆแบบนี้ด้วยใช่แน่นอนเวลาเข้ามาในห้องนี้ถ้าพูดตรงๆเลยคือแกรเยอะเกินไปเพราะว่าแสงสีขาวเนี่ยมันเข้ามาเยอะมากแล้วก็เป็นกระจกบานใหญ่นะแต่ว่าให้มองในเชิงอิเลเมนต์ของงานออกแบบคือห้องนอนคือห้องที่มันจะใช้ตอนกลางคืนการที่ใช้ตอนกลางคืนเนี่ยแสงธรรมชาติมันไม่มีอยู่ละเราพยายามเปิดการรับแสงของแสงแลนด์สเคปซึ่งมันคือแสงสลัวแต่ถ้าสมมุติเราไปใช้สีดำในห้องนี้ในห้องนอนด้วยมันจะกลายเป็นบ้านทั้งหมดมันจะมืดหมดเลยคือ perception เนี่ยห้องเนี้ยตอนกลางคืนน่ะเนื่องจากเราไม่มีดาวไลท์แต่จริงๆเรามีแท็กไลท์หลายที่ห้องนี้ยังไม่มีดาวไลท์เหมือนกันนะอันนี้คือไม่มีแบบ 100% ไม่มีเพียวเลยแต่มันจะมีไฟมูดอยู่ใต้ที่นอนแท็กไลท์ที่ส่องฝ้าแต่ว่าโดยธรรมชาติเราไม่ได้อยากให้เกิดแหล่งกำเนิดแสงในห้องนี้ดังนั้นเราเลยใช้ธรรมชาติของสีนี่แหละเป็นตัวกระจายแสงโดยการรับแสงธรรมชาติตอนกลางคืนคือพระจันทร์การที่รับแสงพระจันทร์จะทำให้ผนังสีขาวกลายเป็นสีนวลออฟไวท์ขึ้นมาทันทีดังนั้นการที่มาอยู่ในห้องนี้ตอนกลางวันบอกได้เลยไม่สบายแต่กลางวันต้องไปอยู่ห้องนั่งเล่นแล้วจะสบายทันทีเพราะเราเล่นกับรูม่านตาแต่กลางคืนมุมกลับกันเลยดังนั้นมันเกิดการชั่งน้ำหนักจะได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยสีมันมีผลในแง่ฟีลลิ่งไฟก็มีผลคือเมื่อกี้อาร์ตก็บอกเราด้วยว่าแบบคือบ้านหลังนี้จะมีความแบบไม่คอมโพรไมซ์ซึ่งนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ลูกค้าหรือว่าเจ้าของเขายอมรับได้ใช่แม้กระทั่งห้องเนี้ยก็พยายามผลิตกระจกที่บานใหญ่ที่สุดและพลิกแนวนอนเจ้าของบ้านชัดเจนตอนมาตั้งแต่ต้นคือกระจกต้องเป็นบานใหญ่ที่สุดเพราะว่าไม่อยากให้มีเฟรมเราก็พยายามถามว่าเอ๊ะเราอยากจะเปิดระบายอากาศไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ลมโฟลว์ตามคอนเซ็ปต์ที่เราเคยเรียนมาต้องมีเวนทิเลชันต้องอะไรเงี้ยแต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือเจ้าของบ้านบางคนไม่ได้ต้องการเวนทิเลชันถ้าเขาชั่งน้ำหนักความบาลานซ์แล้วเขาอาจจะได้วิวอยากได้วิวมากกว่าเวนทิเลชันแล้วเขาอยู่ในชีวิตที่อยู่ในห้องแอร์หรือถ้าเขาอยากจะได้เวนทิเลชันอยากได้อากาศบริสุทธิ์ก็ไปอยู่แลนด์สเคปอยู่แล้วไปอยู่ด้านนอกอยู่แล้วดังนั้นก็จะไม่เกิดการคอมโพรไมซ์ในบ้านหลังนี้จะไม่เกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นครับแล้วก็ในส่วนของเตียงเองนี่ก็ตั้งใจหันไปเหมือนนอนดูวิวเลยนะถูกต้องฟีลลิ่งเหมือนมาพูลวิลล่ารีสอร์ทต่างจังหวัดเลยก็คือมองไปแล้วก็เห็นวิวภายนอกซึ่งตรงนี้เองก็เป็นวิวกว้างๆนอกจากจะเห็นต้นไม้แล้วเนี่ยอย่างนึงก็คือบ้านเดิมใช่ที่เห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นมุมหนึ่งที่ก็ดีไซน์มาว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะก็เห็นไปเต็มๆเลยใช่แล้วก็สามารถจะมองลงไปเห็นด้านล่างด้วยก็ยังเห็นเคิร์ฟเส้นโค้งของตัวแรมเอิร์ธที่เราดูกันมานะตั้งแต่ตอนต้นใช่คือถ้าสมมติเป็นคอนกรีตเปลือยเนี่ยหรือไม่ใช่แรมเอิร์ธที่เป็นสีส้มเนี่ยมันจะหายไปกับความมืดของแลนด์สเคปแต่เวลาแก๊ปยืนขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะเห็นเลยนะเส้นสีส้มเด่นขึ้นมาเลยหินกาบกับพื้นสีดำกวดล้างองค์ประกอบรองเลยแล้วก็ในห้องนอนมันจะมีจุดหนึ่งที่เราจะเห็นว่ามันเป็นสีดำเลยเนี่ยเป็นผนังกระจกสีดำเลยตรงนี้ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นห้องน้ำถูกต้อง แต่ก็งงว่าห้องน้ำเป็นกระจกคือมันมีมุมที่เราคุยกันว่าอาร์ตก็พยายามจะทดลองหลายๆอย่างในบ้านหลังนี้ที่แบบว่าทำในสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่ได้ทำอันนี้ทำไมถึงคิดว่ามันเป็นห้องน้ำนะควรจะต้องเป็นห้องที่มันต้องแบบมีความ private สิทำไมเป็นกระจกเลยอะไรเงี้ยแต่เท่าที่เราเห็นด้วยตาตอนนี้เราก็มองไม่เห็นนะใช่ว่าข้างในมีอะไรใช่คืออันดับแรกก่อนในเชิงงานดีไซน์บ้านไม่มีการคอมโพรไมซ์ขาวหรือดำเท่านั้นในเชิงฟังก์ชันเราอยากได้ห้องน้ำที่เห็นวิวแต่ต้องไม่โป๊ะต้องมองเห็นอยู่มันต้องเห็นวิวแต่ไม่โป๊ะบ้านหลายหลังเนี่ยมักจะทำห้องน้ำที่เป็นผนังทึบเพราะไม่กล้าเจาะกระจกกลัวโป๊ะบางหลังก็เซ็กซี่บาร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่หรือบางถ้าเป็นรีสอร์ทจะเป็นเซ็กซี่บาร์หน่อยก็คือเป็นกระจกได้แต่ว่าอันนั้นน่ะมันเป็นคอร์ดปิดเป็นพูลวิลล่าแบบปิดดังนั้นต่อให้มันเป็นกระจกใสคนข้างนอกก็มองไม่เห็นดีเพราะเขาปิดเลยแต่บ้านเนี้ยถ้าสังเกตจากมุมเนี้ยเราจะเห็นนะไม่เห็นเพื่อนบ้านนะเนี่ยเพื่อนบ้านก็มองเราอนุญาตให้เพื่อนบ้านเห็นได้นิดนึงแชร์สวนของเราเพราะเราก็ขโมยสวนของเพื่อนบ้านแต่แน่นอนจากองศาของหน้าต่างเขาจะไม่เข้าไปถึงห้องน้ำหรือต่อให้เข้าไปถึงห้องน้ำเนี่ยเช่นสมมติมีเพื่อนมาว่ายน้ำหรืออยู่ในห้องนอนเราจะไม่เห็นห้องน้ำเลยทั้งที่มันเป็นกระจกเลยแต่เราแค่เลือกกระจกที่เป็นกระจกดำใสความเท่ของมันก็คือ1คือมันสีดำอยู่แล้วล่ะเข้ากับคอนเซ็ปต์2คือพอมันดำเนี่ยมันจะเกิด
Miller Effect เวลามองไปปุ๊บมันจะสะท้อนด้านหลังที่จ้ากว่าดังนั้นตามันจะไม่สามารถทะลุกระจกเข้าไปโฟกัสความดำด้านในได้อันนี้เราจะเห็นต้นไม้เห็นบ้านหลังเดิมหมดเลยนะถ้ามองจากนี้จะเห็นตัวเราเองมองกลับไปที่อย่างอยู่ในห้องนอนมองกลับมาด้านนี้เฮ้ยอยู่ดีก็เห็นต้นไม้ห้องมันดูใหญ่ขึ้นเลยแต่นี้อาร์ตก็เช็คแล้วว่าอย่างตอนกลางคืนสมมติข้างในสว่างมันไม่ได้มองเข้ามาเห็นใช่ไหมถูกครับหลายคนจะกังวลว่าเฮ้ยกระจกเนี่ยเปิดไฟข้างในมันจะมองทะลุได้ถูกกระจกเปิดไฟข้างในทะลุได้แต่ถ้าคุณเข้าใจมิติของการมองทะลุของรูม่านตาถ้าเราทำข้างนอกให้สว่างกว่าต่อให้ข้างในเปิดไฟมันก็จะไม่ทะลุอยู่ดีดังนั้นเนี่ยบ้านหลังเนี้ยในห้องน้ำเนี่ยถ้าสมมติเข้าไปดูดีๆเนี่ยจะมีม่านอยู่เลเยอร์นึงม่านตัวนี้เราทำเป็นสเกลเจอร์เป็นม่านโลหะแล้วก็ใส่ไลติ้งด้านบนตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องน้ำแล้วนะอาร์ตอย่างแรกเลยคือในห้องน้ำเนี่ยมองออกไปเห็นข้างนอกชัดจริงๆอย่างที่อาร์ตบอกนะแล้วก็สามารถที่จะเนี่ยอาบน้ำอะไรไปนี่ก็ยังมองเห็นวิวเลยถูกแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยก็คือเนี่ยไอ้ม่านโลหะที่อาร์ตบอกเนี่ยพอเข้ามารู้สึกเหมือนแบบมีความเป็นอาร์ตแกลเลอรี่เป็นอะไรเงี้ยเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานศิลปะนะใช่คือหลังนี้ก็พยายามแทรกตัวสเกลเจอร์เข้าไปอยู่ในบ้านแทนที่เป็นศิลปะแบบที่เราเห็นทั่วไปเป็นเพนติ้งหรือเป็นสเกลเจอร์ที่ซื้อสำเร็จรูปมาวางเราพยายามคัสตอมไมซ์สเกลเจอร์ที่เป็นฟังก์ชันได้ด้วยเกิดขึ้นเชื่อว่าม่านอย่างเงี้ยเราคงเห็นทั่วไปในล็อบบี้โรงแรมในเซลล์ออฟฟิศในเซลล์แกลเลอรี่อยู่ละแต่ว่าน้อยที่จะเอามาทำในเชิงฟังก์ชันคือถ้าเรามือวางเนี้ยจะเห็นว่ามันมองทะลุได้ระดับหนึ่งแต่เวลามันซ้อนกันหลายๆเลเยอร์มันจะกลายเป็นม่านทึบดังนั้นมีผลยังไงเวลาเราอยู่ในห้องน้ำส่วนลึกนอกจากสีของกระจกที่เป็นสีดำแล้วเนี่ยทำให้คนมองมาแล้วไม่ค่อยชัดต่อให้มองมาได้เจอโลหะสีเงินรับแรงปะทะนั้นเข้าไปอยู่แล้วช่วยสกรีนอีกหลายเลเยอร์จนเป็นกลายเป็นผนังทึบเกิดขึ้นแต่เวลาที่เรานั่งอยู่ในอ่างจริงๆแก๊ปดูไอ้พวกเนี้ยที่สูงระดับต่ำสูงไม่เท่ากันเนี่ยไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียวนะเกิดจากเลเวลแล้วก็ระดับของคนถ้าสังเกตตรงฝั่งด้านนี้ชักโครกกับสุขภัณฑ์ม่านจะลงมาต่ำอยู่ที่ระดับต่ำกว่าเอวเพราะผ้านี้คือส่วนที่โปรที่สุดเวลาเราถอดเสื้อผ้าม่านมันเลยไหลลงไปต่ำแต่ตรงนี้จะสูงขึ้นระดับหน้าอกเพราะคนที่ล้างมือจะไม่ได้ถอดเสื้ออยู่แล้วตัวนี้สังเกตมันจะหายไปอยู่ที่ระดับนี้คือระดับอ่างอาบน้ำถ้าคนเข้าไปอาบในอ่างอาบน้ำคนจะอยู่ในระดับต่ำทันทีดังนั้นจริงๆถ้าเอาม่านถึงพื้นก็ไม่ได้นะก็จะทึบหมดเราอยากให้คนอยู่ระดับต่ำแล้วมองทะลุออกไปได้ม่านมันถึงจบที่เลเวลนี้แต่ว่าหลายคนอาจจะเกิด question เฮ้ยแล้วอย่างนี้ไอ้ม่านที่บอกว่าใช้บังสายตาเวลาอยู่ในอ่างไม่เห็นมีม่านเลยมันก็ไม่ช่วยบังสิแต่อย่าลืมองค์ประกอบถ้าแก๊ปหันไปดูข้างหลังจะเห็นว่าเรามีเคาน์เตอร์ห้องทำงานบล็อกอยู่ที่ระดับนี้พอดีอันนั้นช่วยบังอยู่อันนั้นคือ 100% solid ดังนั้นคนจากเพื่อนบ้านหันมามอง1เจอกระจกใสเจอกระจกดำเจอผ้าม่านแล้วก็เจอเคาน์เตอร์ตรงนี้ช่วยบล็อกเราไม่จำเป็นต้องสร้างผ้าม่านที่เป็นฟิสิกอลผ้าม่านที่ต้องดึงหรือรูดในห้องน้ำแต่เราใช้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นของห้องนอนมาเป็นผ้าม่านได้ดังนั้นผ้าม่านเลยไม่จำเป็นในห้องนี้อีกต่อไปมีการคิดมีการเช็คมาแล้วสุดท้ายอยู่ในห้องนี้ก็ยังคงความ privacy อยู่ใช่แต่ว่าส่วนนี้ของห้องน้ำมันเป็นสกายไลท์ป่ะฮะใช่เป็นสกายไลท์ก็คือพูดง่ายๆว่าเราพยายามดึงแสงธรรมชาติเข้ามาใช้ในบ้านหลังนี้เยอะพอสมควรกลางวันเราไม่ต้องเปิดไฟอยู่แล้วพอมันเป็นสกายไลท์ตรงเนี้ยแล้วมีผ้าม่านโซ่เนี่ยถอนม่านมันจะโดนส่องสว่างโดยธรรมชาติเวลาเราไม่ได้ใช้ห้องน้ำเนี่ยผ้าม่านตัวนี้ก็จะกลายเป็นสเกลเจอร์ให้กับห้องอื่นๆด้านนอกมองมาที่ตรงผ้าม่านทีนี้ในห้องน้ำเนี่ยถามไอ้หนึ่งว่ามันมีอ่างอาบน้ำอยู่และนี่ก็เลือกเป็นอ่างลอยตัวเลยด้วยใช่ทำไมถึงเลือกเป็นอ่างลอยตัวแบบนี้ต้องการให้มันความรู้สึกเหมือนแบบเป็นหนึ่งในอาร์ตพีซอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าใช่คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งเวลาเข้ามาในห้องน้ำเนี่ยสุขภัณฑ์ทุกชิ้นมันคือฟังก์ชันดังนั้นการที่จะหามาสเตอร์พีซในห้องน้ำสักชิ้นหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะหนีไม่พ้นกับอ่างอาบน้ำนี่แหละคือคีย์เวิร์ดหลักนะแต่บ้านหลังนี้ไม่ได้อยากให้อะไรมันดูโฉบเฉี่ยวจนเกินไปเพราะทุกอย่างมันมินิมอลหมดเดี๋ยวมันจะตีกันเราก็เลยเลือกอ่างที่ดูเท่
แต่ก็ยังมีความซิมเปิลอยู่แล้วมีลูกเล่นนิดนึงเวลาเราวางเราก็จะวางเอียงบิดแกนนิดนึงบิดแกนเพื่อให้พยายามมองเอียงออกไปด้านนอกซึ่งจริงๆตัวนี่ก็คือฟอร์มก็ถือว่าโดดเด่นเลยมีความแบบเคิร์ฟโค้งเรียวแล้วก็วงรีแล้วก็อันนี้จะเป็นหินสังเคราะห์นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ทนความร้อนได้รวมถึงใช้กลางแจ้งก็ได้นะเอาท์ดอร์วางสบายเลยผิวสัมผัสเนี่ยมันจะดูเรียบเนียนไร้รอยต่อนะครับแล้วก็มันจะไม่มีรูพุนมันเนื้อมันจะแบบหนาแน่นมากๆดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดคราบสกปรกหรือว่าเชื้อราอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อดีก็คือเขาสามารถที่จะคัสตอมไมซ์เรื่องของเชฟฟอร์มได้อย่างอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเชฟวงรีนะมีเส้นโค้งสวยงามแต่จริงจะทำเป็นแบบเหลี่ยมๆก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าใครมองหาอาบน้ำเลยแล้วก็จะเห็นว่านอกจากอาบน้ำแล้วเนี่ยอ่างล้างมือเองก็เลือกเป็นแบบลอยตัวเหมือนกันนะซึ่งมันก็จะแตกต่างจากอ่างทั่วไปที่บางทีเราฝังเคาน์เตอร์หรือวางบนเคาน์เตอร์อันนี้มันก็จะเป็นฟอร์มของเขามาเลยเป็นลักษณะทรงกระบอกแบบนี้นะครับซึ่งก็ดูเข้าเซตกันแล้วก็ตัวหินสังเคราะห์เองเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกทำสีได้ด้วยอย่างนี้เลือกเป็นสีดำก็ดูเข้ากับตัวบ้านมันก็จะแตกต่างจากอะคริลิกที่บางทีเราเห็นมันเป็นสีขาวซะเยอะนะใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปดูได้อันนี้จะเป็นแบรนด์ของ Truso Bathware นะครับตอนนี้ก็เดินออกมาจากห้องนอนแล้วนะมองย้อนกลับไปก็จะเห็นห้องนอนมันแบบขาวเลยนะแล้วก็ย้ำอีกทีนึงว่าห้องน้ำมันก็แบบprivacy นะไม่ต้องกังวลว่าจะมองเห็นแต่ว่าจริงๆตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมีม่านมีอะไรไหมมีเพราะว่าเวลานอนจริงๆตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็ต้องการความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วหรือบางทีอยากจะตื่นสายหรือไม่ใช่แดดส่องม่านจะมีแต่ว่ามันจะเป็นออโต้โรลเลอร์เป็นมอเตอร์ขึ้นไปเก็บด้านบนก็จะไม่เห็นสายเราก็จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นทางเชื่อมโยงไปแล้วว่ามันจะเป็นบันไดสเต็ปขึ้นไปเนอะแล้วก็มีสระว่ายน้ำที่เป็นแนวยาวขวางแบบนี้เลยแล้วก็มีสะพานเชื่อมโยงไปบ้านหลังเดิมด้วยถูกใช่เดี๋ยวค่อยๆให้อาร์ตเล่าไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมุมนี้จะเป็นมุมแรกที่คนดูเขาเห็นแบบอาร์คิเทคเต็มๆแล้วใช่ให้อาร์ตเล่าให้ฟังถึงฟอร์มหน่อยว่าจริงๆแล้วฟอร์มมันเป็นยังไงทำไมมันถึงออกมาเป็นแบบนี้มีความเฉียงสลับกันอะไรแบบนี้เนาะใช่คือจริงๆก็ต้องบอกว่าไอ้ฟอร์มเฉียงเนี่ยมันมาจากเรื่องของอันดับแรกก่อนคือการเดนน้ำก่อนในแง่หลังคานะครับลองดูตัวเนี้ยที่เป็นสเต็ปหลังคาจริงๆมันคือหลังคาที่จอดรถตรงนี้ที่เป็นขั้นๆเนาะใช่เราอยู่ในเมืองที่ฝนตกเยอะอยู่แล้วเรารู้กันทุกคนเราก็เลยอยากจะหาวิธีเดนน้ำให้เร็วที่สุดหลังคามันเลยเป็น45องศาเพื่อให้น้ำฝนตกลงมาแล้วเดนลงลูกเดนได้เร็วที่สุดอันนั้นก็คือในแง่ฟังก์ชันก่อนในแง่สเปซอินทีเรียก็อย่างที่บอกคราวนี้มาในแง่ของอาร์คิเทคเจอร์เราไม่ได้อยากได้บ้านที่เหมือนกล่องจนเกินไปจริงๆบ้านหลังเก่าจะดูเป็นกล่องเพราะมันต้องหุ้มหลังคาเดิมดังนั้นถ้าเราทำบ้านหลังนี้เป็นกล่องอีกมันจะดูแน่นและซับซ้อนไปเราอยากให้เวลาเราว่ายน้ำเนี่ยมันจะเห็นความเอียงเส้นเอียงเพื่อให้เห็นส่วนสูงและเห็นท้องฟ้าแทรกเข้าไปอยู่ในรูปด้านแทนที่มันจะตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะดูเป็นกำแพงตันๆในการที่เราลดความสูงลงนิดนึงหลักการเดียวกันเลยก็คือเปิดให้เห็นท้องฟ้าบ้างเมื่อใดที่เปิดเห็นท้องฟ้าที่มันจะดูใหญ่ขึ้นนั่นแหละคือสิ่งที่เราอยากได้แล้วก็อีกอย่างนึงคือเวลาคนจากบ้านเก่ามองมาเนี่ยอยากให้มันมีมิตินำสายตาไหลลงมาในพื้นที่ที่เป็นดรอปซีลิ่งแล้วก็เกิดแสงเงามันเป็นลูกเล่นของอาร์คิเทคเจอร์มากกว่าจริงๆเราจะเห็นฟอร์มบ้านอย่างนี้ได้ชัดอีกมุมหนึ่งก็คือมุมตอนที่ถ้าขับรถเข้ามาบ้านนะก็จะเห็นซึ่งมันจะมีก้อนตรงนี้ที่เฉียงพุ่งไปด้านนี้แล้วก็มีเฉียงลงแล้วก็เฉียงขึ้นใช่ไหมสลับกันนะแล้วก็สูงไม่เท่ากันสูงไม่เท่ากันแล้วก็สูงไม่เท่ากันสร้างเป็นริทึมเป็นริทึมของงานอาร์คิเทคเจอร์โอเคแล้วก็อีกอย่างนึงที่ต้องพูดถึงก็คือฟาซาดเลยจริงๆอันนี้คือแผ่นอลูมิเนียมใช่ไหมใช่แต่ว่าคือทำเป็นแบบเหมือนเป็นสามเหลี่ยมพับในองศาที่ไม่เท่ากันในระยะความแคบความกว้างที่ไม่เท่ากันแต่สูงเท่ากันซึ่งเวลาเขาติดตั้งนี่คือยังไงฮะทีละชิ้นหรือว่ามันเป็นยังไงจริงๆมันมาเป็นแผงเป็นแผงยาวๆเป็นแผงยาวๆเหมือนทำเป็นซิกแซกมาแหละถูกซิกแซกที่ไม่เท่ากันสูงต่ำอะไรแบบนี้ทำมาก่อนแล้วจินตนาการเหมือนกระดาษ A4 แล้วเราก็พับเหมือนพัดแล้วก็มาขี้ออกแล้วก็แปะเสียบเข้าไปยิงสกรูที่เราพยายามซ่อนหัวสกรูเป็นดีเทลที่ไม่เห็นตัวยึดจริงๆตรงนี้มันถือว่าข้างในก็คือโล่งๆเลยใช่ไหมถือว่าฝนตกมาก็คือลงมาตามรูอย่างนี้ปล่อยไหลตามรูเลยมันคือแอร์แกปบ้านเนี่ยมันจะมีผนังก่ออิฐ
เลเยอร์หนึ่งอยู่แล้วเราเอาอลูมิเนียมหุ้มด้านนอกดังนั้นเวลาแดดตอนกลางวันเนี่ยโดนความร้อนที่แผ่นอลูมิเนียมนี่ตรงๆเนี่ยอลูมิเนียมมันจะร้อนมากเลยการที่อลูมิเนียมร้อนถ้าเราไม่มีแอร์แกปให้อากาศมันโฟลจากข้างบนหรือข้างใต้ได้เนี่ยมันจะอมความร้อนจนกลายให้ความร้อนนั้นแผ่เข้าไปในบ้านได้เยอะแต่การที่อลูมิเนียมมีแอร์แกปความร้อนจะอยู่ด้านนอกแล้วลมจะพาความร้อนออกทำให้ผนังในบ้านจะเย็นกว่าปกติแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเป็นผนังทาสีธรรมดาเนี่ยผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งมันจะเป็นคราบการที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันหลายคนอาจจะคิดว่าดูแลรักษายากแต่จริงๆมันสกปรกยากกว่าเยอะเลยแล้วการที่เราพับองศาที่ไม่เท่ากันเนี่ยแก๊ปดูว่ามันเล่นเกี่ยวกับแสงจริงๆสีมันสีเดียวกันหมดเลยนะแต่มุมตกกระทบของแสงที่ไม่เท่ากันเนี่ยหนึ่งคือช่วยให้มันสวยขึ้นเด่นขึ้นสะท้อนแสงขึ้นเวลาเดินมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ของการวิงแต่เหนืออื่นใดอ่ะมันคือเรื่องของการแมนเทนแนนซ์เพราะเวลาที่มันเป็นคราบในอลูมิเนียมตัวเนี้ยการที่ฟาสาดมันเกิดแสงและเงานัวเราต้องใช้คำว่านัวคราบที่เกิดขึ้นมันจะสังเกตไม่ชัดเพราะมันนัวไปหมดเลยแต่ถ้าเป็นผนังเรียบอ่ะแล้วเกิดคราบฝุ่นคราบอะไรเงี้ยเราจะเห็นชัดเลยแต่จริงๆนี่ก็ต้องยอมรับว่าแน่นอนว่ามันมีเรื่องของคราบเรื่องของการเก็บฝุ่นอะไรอย่างนี้คือมีแน่นอนมีอยู่แล้วเป็นธรรมชาติก็คือเป็นเรื่องที่อาจต้องดูแลรักษากันไปถูกต้องแล้วนอกจากฟาสาดนี้ก็คืออย่างตรงบ้านเก่าฝั่งตรงข้ามเองก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันใช่แต่ว่าไม่ได้มีการแบ่งซอยเป็นซี่ๆอย่างนี้นะถูกต้องเพราะว่าตัวบ้านเก่าเราไม่ได้อยากให้ทุกอย่างมันกลืนกันเป็นภาษาเดียวกันจนเกินไปเราอยากให้มันเหมือนทอนสเกลลงพอแก๊ปดูว่าบ้านเก่าเนี่ยเนื่องจากหลังคามันค่อนข้างใหญ่แล้วเราต้องทำเป็นกำแพงสูงมากเลยการที่เราเอาฟาสาดซิกแซกเนี่ยมาใช้อีกบางทีดูไปมันจะตาลายเราไม่ได้อยากให้มันเด่นเราอยากให้มันเหมือนเสมือนเป็นแบ็คดรอปแล้วกลืนหายเพราะฟอร์มของบ้านเก่ามันไม่ได้หวือหวาอะไรอยู่แล้วก็เลยเหมือนพยายามเป็นแบ็คกราวด์กับยอดต้นไม้ที่มันทะลุขึ้นมาจากสระว่ายน้ำครับทีนี้พอพูดถึงฟาสาดบ้านเดิมแล้วเนี่ยให้อาร์ตเราไปฟังนิดนึงกันเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพ before เพราะเราจำได้ว่าบ้านเดิมมันไม่ใช่แบบนี้เลยไม่ใช่เลยทั้งสีทั้งภาษาอะไรนี่คือแบบไม่ใช่เลยแล้วตอนที่เปลี่ยนเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นมันถึงเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ได้จริงๆอ่ะบ้านเก่ามันยังไม่ใช่เป็นโจทย์มาตั้งแต่แรกโจทย์แต่แรกที่ลูกค้าให้เราทำก็คือการทำพูลวิลล่าในที่ดินข้างๆบ้านเก่าแต่หลังจากนั้นมันบานขึ้นไปเรื่อยๆบานในที่นี้หมายถึงว่าบานทางด้านความต้องการของโอนเนอร์เองที่รู้สึกเวลาเขาเห็นแบบบ้านหลังเนี้ยแล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาอยู่ณปัจจุบันอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์เขาอีกเสมอไปละไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการลูกค้าเนี่ยถึงขั้นที่จะขอเราทุบบ้านหลังเดิมแล้วเก็บเป็นสนามโล่งๆเพราะว่าไม่ชอบกับการมองเห็นบ้านหลังเก่าแต่ในแง่ความเป็นสถาปนิกการทุบแล้วทำใหม่ไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ทั้งหมดในเมื่อบ้านเก่ามันก็ยังใช้งานฟังก์ชันได้ถ้าเราไม่ชอบหน้าตาก็หุ้มฟาสาดมันใหม่พอเราหุ้มฟาสาดปุ๊บคราวนี้มันเลยดูเป็นองค์ประกอบเดียวกันรวมกันกลายเป็นว่าเราสร้างบ้านหนึ่งหลังเล็กๆแล้วเจอฟาสาดของบ้านเก่าคนที่มาในบ้านหลังเนี้ยจะรู้สึกโหนี่สร้างบ้านใหม่ทั้งที่ดินทั้งแปลงทั้งที่ฟังก์ชันข้างในเหมือนเดิมเลยแล้วกระจกของบ้านหลังเก่าก็ใช้กระจกดำใสจากบ้านหลังเก่าเห็นบ้านหลังเนี้ยเต็ม 100% ก็สะท้อนด้วยเนาะใช่แล้วจากบ้านหลังใหม่เนี่ยมองไปบ้านหลังเก่าจะไม่เห็นอินทีเรียด้านในเพราะอินทีเรียข้างในของบ้านหลังเก่าเราไม่ได้รีโนเวทอะไรเลยแต่ว่ากระจกดำเนี่ยมันสะท้อนบ้านหลังใหม่กลับเข้าไปดังนั้นเราก็รู้สึกเฮ้ยบ้านมันลึกขึ้นอยู่บ้านหลังใหม่ก็มองเห็นบ้านตัวเองด้วยซ้ำอยู่บ้านหลังเก่าก็เห็นอาร์คิเทคเจอร์แบบเต็มฟอร์มอันนี้คือสิ่งที่เป็นคีย์เวิร์ดสำคัญนะที่ดีไซเนอร์รุ่นใหม่ๆอยากให้ต่อยอดก็คือบางครั้งเราออกแบบอาร์คิเทคเจอร์สวยมากเลยเพราะว่าเราอาจจะโดนเรียนมาว่าเวลามองอาร์คิเทคเจอร์ให้มองจากฟอร์มด้านนอกที่แกเรียนจับโมเดลหมุนดูจับแมสโมเดลดูแต่เราลืมไปว่าคนเราคือจุดเล็กๆของสเปซทางสถาปัตยกรรมดังนั้นเราไม่สามารถลอยกลางอากาศแล้วมองรอบบ้านได้ทั้งหมดเวลาเราทำบ้านเราก็พยายามถึงคิดนอกกรอบแบบ inside out ก็คือทำยังไงก็ได้แล้วอุตสาห์ทำอาร์คิเทคเจอร์ที่สวยมากเลยแต่ทำไมต้องให้คนนอกบ้านเห็นอย่างเดียวคนที่อยู่ในบ้านควรจะเห็นบ้านตัวเองลูกค้าจ่ายเงินมาคุณอาร์ตผมอยากได้บ้านสวยๆแล้วเราทำบ้านสวยมากเลยแต่คนริมถนนเห็นหมดเลยนะเจ้าของบ้านเข้าไปอยู่เห็นแต่อินทีเรียเหมือนรูปด้านสวยเลยแต่เข้าไปข้างในมันไม่เห็นสเปซของอาร์คิเทคเจอร์เลยไม่เห็นบ้าน
ที่อุตส่าห์แอปพูฟกันใช้เวลาครึ่งโปรเซสของงานเพื่อแอปพูฟแบบแต่ไม่เห็นไม่ได้แต่หลังเนี้ยเราเห็นโอเคฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะเห็นภาพแล้วก็อาจจะตกใจเหมือนกันนะจริงๆสิ่งที่อาร์ตเปลี่ยนก็คือมีการใส่ตัวภาษาที่เป็นอลูมิเนียมนี้เข้าไปแล้วก็อย่างส่วนด้านล่างมันก็จะมีลักษณะของไอตัวแผงกั้นผนังที่เป็นเส้นแนวนอนนี้นะใช่แล้วก็อย่างตัวส่วนที่มันเชื่อมลิงเข้าไปด้วยถูกแล้วก็จะมีส่วนของสะพานอันนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อให้มันเชื่อมโยงกันได้ใช่ส่วนของสะพานเดี๋ยวให้อาร์ตเล่าให้หนึ่งว่าทำไมถึงตั้งใจเลือกให้มันเป็นอันนี้มันคือเป็นเหล็กสนิมใช่ไหมใช่เหล็กจริงๆมันเป็นเหล็กทำสีสนิมเพราะว่าลองแบบเป็นสนิมเพียวๆแล้วมีปัญหาหลายอย่างเหมือนกันเรื่องของคราบเรื่องของเวลาฝนตกแล้วทำให้สนิมไหลลงไปข้างล่างอะไรเงี้ยก็มาสรุปกันที่เป็นทำสีสนิมดีกว่าคือถ้าปกติเราเคยเห็นแบบที่เหมือนเอาไปกัดอะไรใช่ไหมให้มันเป็นสนิมขึ้นมาเลยแล้วก็เคลือบไว้แต่นี้คือทำสีให้เหมือนสนิมใช่คือเราอยากได้ความเนี้ยบขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งถ้าสนิมมันจะหยาบเลยแล้วก็เรื่อง maintenance อะไรด้วยเนาะใช่ซึ่งไม่ใช่ไม่สวยนะแต่เวลาเดินอยู่ข้างล่างเนี่ยสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนโฟกัสก็คือผนังหินสีส้มดังนั้นการที่ข้างบนเป็นสะพานลอยอยู่แล้วเป็นคราบสนิมมันจะเกิดการคอนทราสต์เอฟเฟกต์แล้วสิ่งที่เรากลัวคือมันแย่งกันเด่นดังนั้นข้างบนเลยอยากให้เกิดความเนี้ยบข้างล่างหยาบแต่โทนสีโทนเดียวกันโทนสีมันถือว่าเชื่อมกันนะแล้วพอขึ้นมาข้างบนปุ๊บสระว่ายน้ำเนียบสะพานเข้าไปบ้านเก่าเนียบแล้วเวลาเดินผ่านสะพานมองลงไปเห็นสิ่งที่มันอิลาสติกที่อยู่ข้างล่างมันก็เกิดแบ็คกราวด์ที่คอนทราสต์กันตรงส่วนของพื้นตรงสะพานเนี่ยอาร์ตทำเป็นแบบตะแกรงเลยก็จะมองลงไปเห็นส่วนด้านล่างได้ใช่เหมือนลอยอยู่กลางอากาศบ้านเก่ากับบ้านใหม่ลิงก์กันที่ชั้น2ด้วยเหมือนสะพานลอยแล้วเวลาเดินจากบ้านเก่ามาบ้านใหม่เนี่ยโหจับยอดไม้ได้มองลงไปเห็นคนนั่งข้างล่างเห็นแลนด์สเคปโค้งข้างล่างสะพานเป็นแบบตรงๆถ้ามองจากโดรนจะเห็นว่าเส้นมันเป็นกราฟิกที่ตัดกันอยู่โอเคฮะแล้วก็เราเชื่อมมาย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะตรงส่วนของบันไดที่ขึ้นมาตรงนี้นะซึ่งก็คงจะมีฟังก์ชันมานั่งเรื่องอะไรแบบนี้ได้เดี๋ยวให้อาร์ตเล่าให้ฟังหน่อยแล้วก็น้ำตกที่เชื่อมต่อไปยังสระว่ายน้ำฮะตรงนี้ดีไซน์ยังไงมีต้นลีลาวดีด้วยนะใช่คือต้นลีลาวดีเนี่ยมันก็เป็นเหมือนพระเอกของชั้น2ถ้าสังเกตจากห้องนอนเนี่ยเราจะเห็นเสาไฟอยู่ตำแหน่งเนี่ยคือมันบังไอ้ตัวเสาไฟตัวนี้เพื่อไม่ให้เห็นสายเนี่ยเราเก็บไม่ได้อยู่แล้วถูกป่ะอย่างน้อยกันเสาไฟสายก็ยังอย่างน้อยมันยังเป็นแนวนอนยังมองทะลุไปได้แล้วก็ทางเดินจริงๆมันคือหลังคาที่จอดรถที่เอียงเนี่ยแหละแล้วก็ใช้คอนเซปต์ของข้างล่างตรงนี้ที่ทำขึ้นที่เป็นกระบะต้นไม้ขึ้นมาทำเป็นสเต็ปทางเดินใต้หินโรยกรวดทั้งหมดเนี่ยมันคือสโลปของหลังคาคอนกรีตซึ่งเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะไหลลงเดนเลยดังนั้นหลังคาตัวเนี้ยนอกจากความเป็นกราฟิกอย่างเดียวเรื่องของความสวยงามแล้วนะมันซ่อนวิธีการแมนเทนแนนซ์เข้าไว้ก็คือเวลาที่น้ำฝนตกลงมาเนี่ยตะไคร่คราบสกปรกจะมองไม่เห็นเพราะหินแม่น้ำพวกนี้มันโคเวอร์ความสกปรกไว้หมดเลยเพราะความสกปรกมันอยู่ข้างใต้แต่ถ้าแก๊ปเห็นหลังคาคอนกรีตทั่วไปเนี่ยผ่านไปสัก1 ปีผ่านหน้าฝนจะเห็นแผ่นตะไคร่เลยเต็มหลังคาคอนกรีตเลยหลังเนี้ยมันเลยเป็นที่มาแล้วเวลาโรยมันก็สวยแล้วก็เป็นสะพานเดินเราก็อยากให้เหมือนชิ้นหนึ่งของทางเดินเนี่ยลอยอยู่บนผิวน้ำถ้าดูดีๆมันไม่แตะน้ำนะมันลอยแบบเหมือนลอยอยู่บนผิวน้ำนี่คือพวกนี้คือดีเทลหมดเลยลอยเพื่อให้เดินแล้วก็ก้มหัวผ่านต้นลีลาวดี มีน้ำตกให้ได้ยินเสียงน้ำตกเป็นเซนส์ของการรับรู้เรื่องของเสียงแล้วกราฟิกของแผงน้ำตกเนี่ยก็ล้อมาจากถอดสเกลมาจากแผ่นทางเดินตัวน้ำตกเนี่ยจริงๆก็เป็นอะไรที่คิดแบบง่ายมากต้องบอกเลยหลายคนจินตนาการว่าเวลาทำสระว่ายน้ำเนี่ยมันก็จะมีอินเลทที่ปล่อยน้ำที่กองแล้วขึ้นจากใต้สระอยู่แล้วเราก็มองว่าเฮ้ยทำไมทุกคนต้องปล่อยจากข้างใต้อย่างเดียวขอผู้รับเหมาต่อท่อไปปล่อยลงน้ำตกได้ไหมกลายเป็นว่าเราก็จะได้น้ำตกเพิ่มเข้ามาอีก1น้ำตกโดยใช้น้ำจากสระว่ายน้ำเลยนั่นแหละแค่ไปเปลี่ยนวิธีการปล่อยน้ำให้มันย้ายตำแหน่งมานิดนึงนะใช่ก็เลยทำให้ได้ได้ฟีเจอร์เป็นน้ำตกมาได้เสียงได้เอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยได้บรรยากาศที่ดีขึ้นและการที่เอาสระว่ายน้ำมาอยู่ชั้นบนแบบนี้เรื่องของการดูแลรักษาก็ไม่ได้ยากใช่ไหมไม่ได้ยากแน่นอนลำบากกว่าที่มันอยู่ชั้น1อยู่ละเนาะเพราะว่ามันยกขึ้นมาแล้วก็ตอนแมนเทนแนนซ์อาจจะต้องระวังนิดนึงแต่ว่าเราพยายาม
ดีไซน์ไอ้ตัวขอบกัตเตอร์เนี่ยให้กว้างพอที่จะเดินเซอร์วิสได้ตามปกติอยู่แล้วในปัจจุบันมันก็ค่อนข้างง่ายขึ้นอย่างการดูดตะไคร่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพวกโรบอทเข้ามาช่วยล่นระยะเวลาล่นความปลอดภัยไปได้แต่ฟีลลิ่งที่เราอยากได้คือการว่ายน้ำแล้วแบบโอ้โหเห็นผนังดินลอดด้านใต้เห็นยอดต้นไม้ตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่ต้อนะครับซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับก็จริงๆอยากจะได้เจอพี่ต้อแล้วก็อยากสัมภาษณ์มากๆเพราะว่ารู้ว่าพี่ต้อเองก็ติดตามรายการของผมอยู่ด้วยเป็น FC ครับผมคำถามแรกที่อยากถามเลยก็คือเรื่องของออปชันในการสร้างบ้านแหละจริงๆพี่ต้อเองไม่ได้เรียนด้านดีไซน์มาโดยตรงนะครับแต่ว่าผมรู้ว่าสนใจเรื่องของดีไซน์ชัดเจนเลยจากตอนแรกที่เป็นแค่พูลวิลล่าเฉยๆทำไมสุดท้ายถึงแบบใช้คำว่าบานปลายเลยครับว่ามาถึงเป็นขนาดนี้แล้วก็ทำไมถึงเลือกออปชันนี้ครับก็ทีแรกเนี่ยเราก็ซื้อที่แล้วก็ปลูกบ้านเองอยู่จริงๆก็อยู่มา10 ปีแล้วแล้วก็เราก็ซื้อที่ข้างๆแล้วเพราะเรารู้สึกว่าอยากจะตอบสนองอะไรบางอย่างเช่นไลฟ์สไตล์หรือความต้องการในการเป็นอยู่ครับพอเรามาตั้งหลักเนี่ยเราพบว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เลยเราพยายามลงทุนกับหน้าต่างเพื่อเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมด้านนอกเชื่อมโยงกับต้นไม้ธรรมชาติครับแต่กลายเป็นว่าเราต้องอยู่ภายใต้ผ้าม่านเรากลับไม่ได้ใช้กระจกนั้นเลยครับเราก็เลยมานั่งกันคุยกัน2 คนผมกับภรรยาว่าจริงๆแล้วเรามีความต้องการอะไรกันแน่เราก็ทำการค้นคว้าต่อไปว่าจริงๆแล้วมีใครพอที่จะช่วยเหลือเราตรงนี้ได้บ้างสุดท้ายเราก็มาพบดีไซเนอร์ในดวงใจซึ่งไม่ว่าเราจะดูกี่ครั้งก็ต้องมาจบที่คุณอาร์ตนะฮะแล้วถ้าผมถามต่อในมุมที่ว่าจริงๆอันนี้มีคุยกับอาร์ตไปแล้วว่าในบางจุดของบ้านเนี่ยอาร์ตก็บอกเองว่ามันก็มีความไม่ make sense อยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ make sense ของอาร์ตเนี่ยอาจจะ make sense กับสำหรับพี่ต้อก็ได้ซึ่งในมุมนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเองดูไปก็อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นเยอะแยะแต่สำหรับในมุมของพี่ต้อเองมีความเห็นยังไงบ้างในงานดีไซน์ที่มันเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้ครับผมเชื่อว่าเวลาที่เราไปหาสถาปนิกหลายๆครั้งไปหาดีไซเนอร์เนี่ยเราไม่สามารถสื่อสารให้เขาได้หรอกว่าเราจริงๆเราชอบอะไรหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยจริงๆนะสิ่งที่เราชอบจริงๆหรือเปล่าจริงๆยากนะฮะในการที่จะไปบอกถูกต้องบางทีหารูป reference หาอะไรแล้วก็ยังไม่ชัดเจนหรือ reference นั้นอาจจะเป็นตรรกะบางอย่างซึ่งเราถูกทำให้เชื่อเช่นสมมติว่าผมต้องการซื้อรถสีดำเราชอบสีดำแต่ทุกคนก็จะมองว่ารถสีดำทำไมมันสกปรกง่ายแต่จริงๆถ้าเราคิดย้อนกลับสีอะไรมันก็สกปรกถ้าเราไม่ดูแลมันถ้าเราเลือกที่ใช้รถสีดำเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาหน่อยเราก็ใช้กับเขาอยู่ได้นั่นคือเรื่องของตรรกะนะครับในความที่ make sense หรือไม่ make sense ก็เช่นเดียวกันมันคือถ้ามันไม่ make sense สำหรับคนอื่นใช่แต่บางทีมันจะ make sense สำหรับเราเพราะว่าความต้องการของเราเนี่ยอาจจะต่างจากคนอื่นครับอย่างในมุมของพี่ต้อเองเนี่ยรู้สึกไหมว่าแล้วในบางจุดที่มันอาจจะใช้งานยากคนทั่วไปอาจจะไม่ได้เลือกทำกันอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วเราจะคิดไหมว่าในอนาคตมันจะลำบากนะหรือมันจะ maintenance ยากอะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างครับมันต้อง maintenance ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าเรารู้ว่าเมื่อไหร่เราต้อง maintenance แล้วถ้าเราเลือก choice เนี่ยเราจะ maintenance เมื่อไหร่อย่างเช่นฟาซาดเนี่ยค่าคาร์บอนฟุตพริ้นท์มันสูงมันแพงแต่ถ้าเทียบการใช้งานระยะยาวแล้วเนี่ยตัวฟาซาดเนี่ยกลับมีความทนสูงเราแทบไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะปีละครั้งหรือ2 ปีเราจะจ้างคนทำความสะอาดมาทำความสะอาดเราจะได้บ้านที่ใหม่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่เหมือนใครครับสเปซบางอย่างเนี่ยที่คุณอาร์ตออกแบบเนี่ยเราจะมองว่าเจ้าของบ้านต้องเดินเข้าบ้านเปียกฝนเพราะเรามองว่าเป็นเรื่องแปลกแต่ย้อนกลับไปเนี่ยตอนที่ใหม่ผมเรียนอยู่ที่อเมริกาเนี่ยทั้งเปียกฝนทั้งโดนหิมะเราก็เดินเข้าอพาร์ตเมนต์เราก็ไม่เห็นมองว่าเป็นเรื่องแปลกเพราะทุกคนเขาก็ทำเหมือนกันเช่นเดียวกันนะถ้าเรามองย้อนกลับมาว่าสเปซที่คุณอาร์ตออกแบบเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตของเราแต่เชื่อนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะมันทำให้เรามีความสุขมากกว่าที่เราคาดหวังไว้เวลาที่เราเนี่ยเดินเข้าบ้านหรือเดินออกจากบ้านเนี่ยตาเราเนี่ยเห็นต้นไม้เห็นแสงเงาของใบไม้ที่ทอดผ่านอาคารได้ยินเสียงน้ำเสียงลมที่ผ่านต้นไม้สัมผัสต้นไม้ยอดไม้ซึ่งบ้านทั่วไปก็ไม่มีใครได้สัมผัสยอดไม้เราสัมผัสดินจากผนังดินอัดได้นั่งได้นอนเมื่อเราเข้าบ้านเนี่ยเราเห็นแสงเงา
แต่ละช่วงเวลาของวันเนี่ยที่ทอดผ่านผนังทำให้เกิดงานศิลปะซึ่งมันทดแทนรูปภาพครับเปลี่ยนไปตามวันและเวลาและฤดูกาลเหล่านี้คือพลังของการออกแบบโอ้ครับจริงๆก็รู้สึกดีมากๆที่ได้มาคุยกับพี่ต้อแล้วผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่พี่ต้อเรสประเด็นหนึ่งขึ้นมาคือเหมือนเราจะมีตรรกะหรือว่าความเชื่อแบบเดิมๆนะที่ปลูกฝังกันมาอย่างเงี้ยใช่ครับซึ่งตรงนั้นอ่ะมันเป็นกรอบเหมือนกันที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะแบบดีไซน์แบบอื่นๆแล้วก็จริงๆผมทำช่องนี้ผมอยากให้คนเห็นคุณค่าของงานออกแบบผมรู้สึกว่าการที่มีแบบเจ้าของบ้านอย่างพี่ต้อพี่ดีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ขีดจำกัดของสถาปนิกอ่ะไม่ถูกกดไม่ถูกปิดไว้แล้วก็เหมือนกับว่าพอมีความเข้าใจในเรื่องของงานออกแบบแล้วก็ปล่อยให้สถาปนิกมีอิสระในการทำงานได้เต็มที่อ่ะมันก็ทำให้เราได้งานสถาปัตยกรรมที่มันแบบบางทีมันจะใช้ว่าบียอนหรือแบบไปได้ไกลกว่านั้นก็ได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญทั้งสถาปนิกเองเจ้าของบ้านรวมถึงทีมงานต่างๆด้วยนะครับทีนี้สุดท้ายที่อยากถามอาร์ตอีกอย่างนึงคือเผื่อน้องๆหรือคนที่เป็นแบบดีไซเนอร์อะไรแบบนี้เหมือนอันนี้เรารู้สึกเองว่าบ้านหลังเนี้ยไม่อาจจะไม่ได้มีแนวคิดเหมือนเวลาเราถามว่าบ้านหลังนี้มีคอนเซ็ปต์มาจากอะไรเงี้ยบางทีบางคนก็จะมีแบบมาจากคำนี้หรือได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งนี้อะไรเงี้ยแต่บ้านหลังเนี้ยเรารู้สึกว่าอาร์ตไม่ได้มีตั้งต้นมาชัดเจนใช่เข้าใจคำถามพูดแบบแฟร์อย่างเราสมมติไปเป็นอาจารย์พิเศษตามมหาลัยต่างๆคำถามแรกที่เราถามเด็กก็ต้องถามว่าคอนเซ็ปต์มาจากอะไรมันคือสิ่งที่เราโดนถามมันก็คือสิ่งที่เราโดนถามมาตั้งแต่เด็กเราก็จะพยายามเริ่มต้นงานด้วยการหาคอนเซ็ปต์นั้นเสมอเพราะเราโดนใส่มาว่างานต้องมีคอนเซ็ปต์ซึ่งจริงๆวิธีการทำงานออกแบบไม่จำเป็นต้องเริ่มแบบนั้นเสมอใช่ไหมไม่มีผิดถูกการเริ่มก็จะเป็นการแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งการไม่เริ่มด้วยคอนเซ็ปต์ก็จะเป็นการแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งซึ่งไม่ได้มีผิดถูกเลยอยู่ที่ว่าใครถนัดหรือไม่ถนัดแต่ว่าถ้ามองในความเอาส่วนตัวของเราทำบ้านเป็นหลักเลยบ้านไม่ได้เกิดจากคอนเซ็ปต์เพราะบ้านมันลึกกว่านั้นจริงๆคอนเซ็ปต์มันมีแต่มันจะมีจากการใช้ชีวิตrequirement ของเจ้าของบ้านแต่ไม่ได้เกิดจากสถาปนิกเป็นคนสร้างคอนเซ็ปต์นั้นขึ้นมาเพราะมันไม่ใช่อาคารสาธารณะทุกอย่างมันพูดง่ายๆทุกอย่างมันโดนคัสตอมไมซ์จนเฉพาะเจ้าของบ้านคนนี้อยู่ถ้าจะให้บอกว่ามีคอนเซ็ปต์ไหมคอนเซ็ปต์คือเจ้าของบ้านแหละแล้วแต่ละหลังจะไม่เหมือนกันเลยไม่มีผิดถูกแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราตีโจทย์ของมันขนาดไหนจริงๆหลังนี้ตอนเริ่มที่เรายืนกันอยู่หน้าบ้านเราก็พยายามบอกนะว่าจริงๆก็มีคอนเซ็ปต์เรื่องของดินน้ำลมไฟธาตุประสาทสัมผัสต่างๆแต่ไม่ใช่คีย์คอนเซ็ปต์หลักมันคือคอนเซ็ปต์ย่อยที่มารวมเป็นก้อนใหญ่ฟอร์มอาคารฟาซาดทุกอย่างมันคือคอนเซ็ปต์ย่อยเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ก็แล้วมันการต่อจิ๊กซอว์มากกว่าคอนเซ็ปต์แล้วมาทำเป็นภาพรวมแต่บางทีที่เราเรียนมาเอาภาพรวมเป็นคอนเซ็ปต์ใหญ่แล้วค่อยไปลงดีเทลมันก็เหมือนที่เราเคยเรียนว่าเราจะเอา form follow function ก่อนหรือ function follow form หลังนี้คือสิ่งที่ทำกลับไปกลับมาเริ่มจาก form แล้วไป follow function แล้ว function ไป follow form แล้ว form ไป follow function อีกทีโปรเซสของการทำงานทั้งหมดเนี่ยกลับไปกลับมาหมดเลยจนกระทั่ง landscape วินาทีสุดท้ายก็เปลี่ยน interior design วินาทีสุดท้ายก็เปลี่ยนsculpture ก็มาทีหลังตอนแรกก็ไม่ได้มี sculpture ก็จะเป็นขอดต้นไม้มัน develop ไปพร้อมกับงานออกแบบแต่ก็รู้สึกว่าหลังจากที่คุยอาร์ตเราได้เห็นเลยว่าทุกมุมมันผ่านการคิดเรื่องของมุมมองเรื่องของ space การจัดการพื้นที่หรือแม้แต่การแก้ปัญหานะแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายมันออกมาแบบลงตัวแล้วก็สมมติน้องๆที่ดูอยู่สุดท้ายคือเราก็ไม่รู้หรอกไปเจออาจารย์อาจจะไม่รู้ว่าตอบคอนเซ็ปต์อาจารย์ยังไงและอาจจะไม่สามารถใช้วิธีของอาร์ตได้ในวันนี้อะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะให้เห็นว่าโอเควิธีการของสถาปนิกแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันถูกต้องไม่ได้ใช้คอนเซ็ปต์ในการตอบโจทย์ทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้บอกว่าคอนเซ็ปต์ผิดอย่างเราเองก็ทำหลายแบบมีคอนเซ็ปต์ไม่มีคอนเซ็ปต์อยู่ที่โอกาสที่จะใช้น้องๆที่ฟังก็จะได้เข้าใจมากขึ้นเอาไปประยุกต์